ข้อความอัตโนมัติครับใช้เครื่องมือตรงนี้ในการทุ่นแรงได้ยังไงใช้รหัสอะไรยังไงสระว่ายน้ำอยู่ชั้นไหนแล้วเขาจะอยู่ยังไงมีอะไรที่ต้องรู้ต้องใช้บ้างอยู่มาอยู่สักพักแล้วเป็นไงบ้างการทำให้แขกประทับใจอย่างหนึ่งสวัสดีครับกลับมาเจอกับผมอีกครั้งนะครับกับผมเอกธนันท์ เกษรบัวครับก็มาคุยกันต่อครับเรื่องงาน Airbnb ซึ่งวันนี้เรื่องที่ผมอยากจะคุยก็คือเรื่องข้อความอัตโนมัติครับการที่แขกเข้ามาแต่ละคนเนี่ยโดยเฉพาะถ้าเกิดเรามีห้องเยอะๆเนี่ยต้องมานั่งพิมพ์อะไรซ้ำๆอย่างต้อนรับเขาส่งไปเรื่องเช็คอินเช็คเอาท์ส่งกฎของบ้านต่างๆเนี่ยเรียกว่าเป็นอะไรที่เสียเวลาเยอะถ้าเกิดเราไม่เซตระบบตรงนี้ซึ่ง Airbnb เขาก็มีระบบตรงนี้ที่เราสามารถตั้งค่าได้ครับว่าจะให้ส่งข้อความณตำแหน่งไหนณอีเวนต์ตรงไหนบ้างของในช่วงที่แขกเข้ามาว่างั้นเถอะนะครับก็จะมาคุยตรงนี้ครับว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเป็น Airbnb host เนี่ยเราจะสามารถใช้เครื่องมือตรงนี้ในการทุ่นแรงได้ยังไงโดยที่ส่งข้อความอัตโนมัติทำให้แขกรู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นคนที่กระฉับกระเฉงส่งข้อความอะไรต่างๆเนี่ยทันท่วงทีซึ่งข้อความอัตโนมัติที่ผมอยากจะคุยในวันนี้เนี่ยหลักๆก็จะมีอยู่3ข้อความครับข้อความแรกเลยครับแน่นอนก็คือ welcome message welcome message เราควรจะส่งเมื่อไหร่ก็คือส่งเมื่อตอนที่แขกบุ๊กเข้ามาเลยครับตกลง accept ปุ๊บมีการคอนเฟิร์มเรียบร้อยคอมมิตว่าจะมาแน่นอนไม่ใช่ pre approve นะครับ accept ว่าจะมาแน่นอนถามว่าในข้อความตรงนี้เนี่ยควรจะมีอะไรบ้างหนึ่งก็จะเป็น direction คร่าวๆว่า Airbnb ของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนเราอาจจะไม่ได้ให้ข้อมูลแบบชัดเจนว่าห้องเลขที่เท่าไหร่อะไรยังไงแต่อย่างน้อยถ้าเกิดเราเป็นคอนโดอย่างเงี้ยเราก็ควรจะบอกคร่าวๆว่าโอเคของเราเนี่ยอยู่ตึกนี้นะซึ่งมันก็เป็นประโยชน์กับแขกที่อย่างน้อยเขาก็พอเอาข้อมูลตรงเนี้ยไปดูต่อว่าโอเคเขาจะเดินทางอะไรยังไงไปไหนมาไหนได้ยังไงสะดวกแค่ไหนอีกอย่างหนึ่งที่เราควรจะใส่เข้าไปในเมสเซจก็คือบอกเรื่องบริการเสริมของเราว่าโอเคถ้าเกิดเรามีบริการสมมติรับส่งสนามบินแล้วก็เขียนเข้าไปใน welcome message ว่าถ้าเกิดยูต้องการรับส่งสนามบินนะยูก็บอกเราได้อีกอย่างหนึ่งที่เราควรจะแอดเข้าไปใน welcome message ก็คือเอกสารต่างๆที่เราอาจจะต้องการจากแขกขอเรื่องพาสปอร์ตใช่ไหมครับทำตมเราก็อาจจะบอกเลยยูช่วยส่งรูปพาสปอร์ตมาให้เราหน่อยได้ไหมเราต้องการก่อนที่ยูเข้านะหรือถ้าเกิดเราจะต้องจำเป็นจะต้องส่งเอกสารอะไรให้แขกเรื่องเกี่ยวกับสัญญาเช่าที่จะต้องส่งให้นิติหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็อาจจะส่งเข้าไปในตรง welcome message ได้เลยว่าแบบขออีเมลขอเบอร์โทรศัพท์หรืออาจจะบอกเบอร์โทรศัพท์เราไปว่าแบบโอเคอันนี้คือเบอร์ emergency ของเรานะถ้าเกิดยูอยากจะติดต่อเราโดยตรงยูก็ติดต่อมาเลยขอโน้ตเรื่องตรงนี้นิดนึงครับว่า Airbnb เนี่ยเขาก็มีนโยบายเหมือนกันว่าเขาไม่ต้องการให้การสื่อสารเนี่ยอยู่ข้างนอกแพลตฟอร์ม Airbnb เพราะฉะนั้นเนี่ยการคุยกับแขกถ้าเกิดเราไปขออีเมลขอเบอร์โทรศัพท์เขาเนี่ยก็อาจจะต้องระวังตรงนี้นิดนึงครับแต่ว่าสำหรับผมที่ผ่านมาผมก็ขออีเมลขอเบอร์โทรศัพท์มาตลอดก็ยังไม่มีปัญหาอะไรมาแชร์กันได้ครับในคอมเมนต์ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเคยขอข้อมูลพวกนี้แล้วเจอ Airbnb เข้ามาต่อว่าหรือแบนอะไรต่างๆก็มาแชร์กันได้ครับก็นั่นครับนั่นคือ welcome message และสิ่งที่เราควรจะใส่เข้าไปใน welcome message อันที่สองที่สำคัญคืออะไรครับก็คือวันที่ก่อนแขกเข้าวันที่แขกจองอาจจะจองมา1 เดือนก่อนหน้าหลังจากนั้นปุ๊บแขกกำลังจะเข้าปุ๊บตรงนี้เราควรจะคุยอะไรกับเขาบ้างซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็จะมีเขียนในเรื่องกฎของบ้านครับซึ่งก็เป็นปกติเลยที่ผมจะส่งไปกับทุกคนก็คือผมจะเอาเซกชันของ House Manual ของผมเนี่ยส่งเข้าไปในข้อความอัตโนมัติประมาณ1 วันหรือ2 วันก่อนแขกเข้าทีนี้ถามว่าทำไม1 วันหรือ2 วันเพราะว่าถ้าเป็นห้องรายวันเนี่ยผมก็จะส่งแบบ1 วันเลยเพราะห้องรายวันส่วนใหญ่คนจะจองแบบจะจองเร็วอาจจะแค่แบบ2-3 วันก่อนมาแล้วเขาก็จองเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ต้องขออะไรเขามากมายด้วยว่างั้นเถอะไม่เพราะว่าเขาอยู่แค่1-2 วันถามว่าในกรณีที่2ทำไมบางห้องถึงส่งประมาณ2 วันห้องพวกนี้อาจจะเป็นห้อง long term อย่างเป็นห้องรายเดือนที่ผมทำที่คอนโดเมืองไทยใช่ไหมครับ ห้องพวกนี้เนี่ยจะส่ง2 วันก่อนที่เขาจะเข้าเพราะว่าอาจจะมีรายละเอียดมากกว่าเพราะถ้าเกิดเขามาอยู่ทั้งเดือนเนี่ยผมจะต้องส่งรายละเอียดของตึกด้วยกดส่งไป2 วันเพื่อที่ถ้าเกิดเขามีคำถามอะไรเนี่ยเราจะได้เตรียมกันได้ก่อนคุยกันได้ก่อนทีนี้ถามว่า House Manual มีอะไรบ้างก็กลับไปเริ่มต้นครับว่าเข้ามายังไง direction ห้องของเราอยู่ไหนแต่ณจุดนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็น1 วันหรือ2 วันก่อนเข้าเนี่ยผมก็จะส่งไปเลยว่าห้องของเราเนี่ยห้องเลขที่เท่าไรอยู่ชั้นไหนนะครับเข้าห้องยังไง เข้าห้องยังไงเนี่ยผมอาจจะบอกให้เขาไปดูในตัว check in instruction นะฮะว่าใช้รหัสอะไรยังไงอย่างน้อยก็คือมีให้เห็นง่ายๆแล้วอยู่ในข้อความตรงนั้นไม่ต้องเข้าไปดูอะไรมากมายอันที่2ก็คือเรื่อง facility ของตึกว่ามีอะไรบ้างถามว่าพวกนี้ไม่ต้องบอกอะไรเขาบ้างก็อะไรอยู่ชั้นไหนสระว่ายน้ำอยู่ชั้นไหน
ห้องออกกำลังกายอยู่ชั้นไหนพวกเครื่องซักผ้าอะไรต่างๆอยู่ชั้นไหนอาจจะถามว่าต้องลงละเอียดขนาดวันเวลาเปิดปิดไหมอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับก็ของมาส่งตรงไหนก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราควรจะบอก delivery area ว่ามันอยู่ตรงไหนถ้าเกิดจะส่งต้องใช้ที่อยู่อะไรตรงไหนยังไงส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องที่จอดรถนะอาจจะเป็นกฎของที่จอดรถว่าโอเคถ้าเกิดคุณมี visitor parking เนี่ยเขาเข้ามาจอดเขาจะจอดตรงไหนยังไงร่องแลกบัตร ค่าจอดราคาเท่าไรถึงเขาไม่ได้ขับรถมาแต่ถ้าเกิดเขามีคนจะขับรถมาเยียบเราก็ควรจะก่อนที่เขาจะเข้าอีกอย่างหนึ่งที่ผมส่งเข้าไปก็คือรหัส Wi-Fi ซึ่งรหัส Wi-Fi จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เข้าไปดูใน listing ได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าก็ส่งเข้าไปในข้อความอัตโนมัติด้วยรวมเข้าไปเลยมันก็ง่ายๆเขาก็สกอร์ทีเดียวแบบโอเคนี่คือรหัส Wi-Fi นะเขาเห็นแล้วเขาก็จะได้แบบเซฟเอาไว้อีกอันหนึ่งที่ผมใส่ก็คือบางทีนะอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยผมอาจจะใส่กฎคร่าวๆของห้องว่าแบบโอเคเราขอนะไม่ให้ใส่รองเท้าในห้อง ไม่ส่งเสียงดังคาบสูบบุหรี่อะไรต่างๆนะครับก็แล้วแต่ดุลพินิจครับแต่ของผมเนี่ยเมื่อก่อนผมใส่เข้าไปในนั่นเลยแต่ก็มีแขกบ่นมาว่าแบบมันเยอะมากอ่านไม่รู้เรื่องผมก็เลยตอนนี้ไม่ใส่แล้วก็เลยดึงออกมาอยู่ในตัว House Rule แทนส่วนอย่างที่3ที่ควรจะมีอยู่ใน House Manual ก็คือเรื่องค่าไฟครับโดยเฉพาะถ้าเกิดเพื่อนๆเก็บค่าไฟแยกเนี่ยเราก็ควรจะใส่เข้าไปนิดหนึ่งครับว่าโอเคค่าไฟเนี่ยเก็บแยกนะเราเก็บยังไงคิดเท่าไรอีกอย่างหนึ่งที่เราควรจะบอกใน กฎของบ้านก็คืออธิบายการใช้งานครับในบ้านเราเนี่ยควรจะใช้อะไรต่างๆยังไงซึ่งก็อาจจะสั้นๆอย่างเช่นอาจจะบอกว่าโอเคเครื่องทำน้ำร้อนนะจะต้องเปิดก่อนถึงจะร้อนได้สมมุตินะครับหรือว่าถ้าเรามีทีวีก็เข้าไปกดตรงนี้นะถึงจะแบบถ้าจะเปิดดู Netflix ให้กดเข้าไปในเมนูตรงนี้อะไรต่างๆก็จะได้พอรู้เข้ามาแล้วเขาจะอยู่ยังไงมีอะไรที่ต้องรู้ต้องใช้บ้าง โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหลังจากสิ้นสุดข้อความทุกอย่างกฎของบ้านต่างๆเนี่ยผมจะแอดไปว่าหลังจากที่คุณอ่านแล้วเนี่ยให้คุณรีプライกลับมาว่าคุณได้อ่านแล้วอาจจะเป็นคีย์เวิร์ดแบบ yes ก็ได้บอกว่าให้ตอบมาว่า yes นะถ้าเกิดยูอ่านกฎของเราแล้วเพื่อเป็นการคอนเฟิร์มว่าแขกเนี่ยได้อ่านแล้วจริงๆก็เป็นอีกกระบวนการหนึ่งที่ทำให้เรามั่นใจว่าแขกเนี่ยได้รับรู้แล้วจริงๆก็ปลอดภัยเราด้วยครับส่วนข้อความสุดท้ายคืออะไรครับที่เราควรจะต้องมีแน่ๆก็คือก่อนแขกออก ส่วนใหญ่ผมก็จะตั้งไว้ประมาณ24ชั่วโมงก่อนแขกออกครับถ้าเกิดเป็นช็อตสเตย์ผมก็ใน Airbnb เนี่ยมันตั้งได้ว่าถ้าเป็นช็อตสเตย์อาจจะไม่ต้องส่งหรืออะไรอันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของเพื่อนนะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมองว่าถ้าเกิดเขาอยู่แค่คืนเดียวก็อาจจะไม่ต้องส่งก็ได้ส่วนในข้อความตรงนี้เนี่ยเราส่งก่อนแขกออกวันหนึ่งเราควรจะส่งอะไรบ้าง1เราควรจะบอกเขาเรื่องการเช็กเอาต์ว่าให้ทำอะไรถามว่ามีต้องทำอะไรบ้างเวลาเช็กเอาต์1ก็คืออาจจะเรื่องผ้าว่าแบบโอเคถ้ายูมี ผ้าเปียกผ้าอะไรเนี่ยยูก็ควรเอามารวมๆมันเอาไว้นะครับเราจะได้รู้ว่าแบบมันอยู่ตรงไหนแล้วก็ถ้าเกิดเรามีตู้สมมุติว่าในคอนโดหรือบ้านของเพื่อนๆเนี่ยมีตู้ที่ใส่ของสดๆใหม่ๆแบบของ Get Supply อะครับก็บอกเขาว่าอย่าไปใส่กลับไปปนกับของใหม่ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่รู้เราจะงงเรื่องที่2ก็คือเรื่องปิดไฟปิดแอร์อันนั้นก็ค่อนข้างสำคัญเนาะว่าแบบบอกเขาให้เคลียร์ว่าแบบออกจากบ้านเสร็จแล้วเนี่ย กรุณาปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆด้วยนะเพราะว่ามีครับแขกที่เช็กเอาต์ออกไปแล้วเปิดแอร์ทิ้งไว้ถ้าเกิดเราไม่ได้คิดค่าไฟรวมก็อาจจะไม่พอใจนะส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือให้ปิดประตูล็อกประตูหน่อยครับล็อกประตูเพราะว่าก็นะถ้าเกิดเราเป็นคอนโดเนาะถ้าเกิดแขกออกแล้วเขาทิ้งประตูเปิดประตูอ้าซ่าทิ้งเอาไว้ก็คงไม่ดีแน่ๆครับอย่างหนึ่งก็คือเรื่องพวกหน้าต่างแล้วก็ประตูระเบียง เพื่อที่จะได้ไม่มีปัญหาแบบฝนสาดเข้ามาแมลงอย่างงู้นอย่างงี้เพราะบางทีเนี่ยแม่บ้านของเราอาจจะไม่ได้เข้าไปทันทีนึกออกไหมครับถ้าเกิดมันยังไม่ได้มีคนเข้าต่อเนื่องแม่บ้านของเราอาจจะเข้าไปวันรุ่งขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะบอกแขกตรงนี้ให้ชัดเจนส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ก็อาจจะบอกให้เคลียร์ครับก็คือสมมุติถ้าเราเก็บค่าไฟก็อาจจะใส่เข้าไปในนั้นด้วยเลยว่าแบบโอเคค่าไฟของเราเนี่ยเราจะเก็บยังไงเมื่อไหร่เขาจะจ่ายตังค์ได้ที่ไหนก็เป็นข้อความอัตโนมัติที่เราควรจะใส่เข้าไปเลย ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องกุญแจครับว่าถ้าเกิดเขามีกุญแจมีคีย์การ์ดเราก็ควรจะบอกเขาให้ชัดเจนว่าเขาจะต้องคืนคีย์การ์ดที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงกับใครถ้าใส่ไว้ในตู้จดหมายคืนกับนิติหรือเราจะเป็นคนไปรับเองนั่นก็เป็น3ข้อความหลักๆครับที่ผมคิดว่าทุก listing เนี่ยควรจะมีแน่ๆไม่ว่าจะเป็น listing อย่างเล็ก professional แค่ไหนยังไงแต่ผมมีโบนัสให้ครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะ go above and beyond อยากจะทำเหนือคนอื่นเนี่ยผมแนะนำว่า เพื่อนๆอาจจะมีอีกสเต็ปหนึ่งที่ผมเรียกว่าเช็กอินเมสเสจครับซึ่งของผมเนี่ยผมจะตั้งเอาไว้ประมาณ2วันหลังจากแขกเข้ามาแล้ว2คืนนะครับ
ก็จะบอกเจ้าก็เหมือนจะส่งเข้าไปเหมือนกับเราแบบแค่คุยกับเขาแบบ friendly ว่าเฮ้ยอยากจะเช็คอินนะดูว่ายูเป็นยังไงบ้างมาอยู่2 คืนแล้วมีคำถามอะไรไหมจะให้เราช่วยอะไรหรือเปล่าซึ่งมันก็เป็นการทำให้แขกประทับใจอย่างหนึ่งครับโดยที่ดีเราด้วยเพราะบางทีแขกอาจจะมีคำถามอะไรต่างๆแล้วเขาขี้เกียจถามเราอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะเอามาเป็น negative comment อยู่ในรีวิวของเราทีหลังซึ่งก็ทำให้รีวิวเราเสียเนาะ แต่ถ้าเกิดเราถามเขาไปเนิ่นๆเลยว่าแบบเฮ้ยยูมาอยู่สักพักแล้วเป็นไงบ้างยูมีคำถามอะไรไหมก็มี2 อย่างครับที่แขกจะตอบมาแขกบอกทุกอย่างโอเคก็ปกติแต่ถ้าเกิดมีคำถามอะไรเราก็จะได้รู้แล้วก็แก้ปัญหาให้เขาได้ทุกทีเอ๊ะไอ้นี่ใช้ไม่เป็นอันนั้นทำยังไงอะไรต่างๆใช่ไหมครับก็ก็เป็นโบนัสเมสเซจที่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะไปอีกระดับหนึ่งก็ลองตั้งกันดูได้ครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับการตั้งข้อความอัตโนมัติก่อนแขกเข้า หลังจากแขกเข้าจองทันทีเลย แล้วก็หลังจากแขกออก แล้วก็โบนัสระหว่างที่แขกอยู่ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้เรียนรู้อะไรบ้างครับกับ Airbnb Talk วันนี้สำหรับเพื่อนๆ ถ้าเกิดชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นที่อาจจะ manage Airbnb อยู่ดูกันนะฮะอาจจะมีประโยชน์สำหรับคนทั่วไป แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจจะให้ผมดูแลห้องให้ไม่ว่าจะเป็นที่เมืองไทย โดยเฉพาะในกรุงเทพนะฮะซึ่งผมเน้นคอนโดในกรุงเทพอยู่ก็เมสเซจเข้ามาได้ครับ เข้ามาผ่านทาง Instagram หรือว่าจะจองเวลาคุยกันใน Calendly ก็ได้ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยอยู่ใน description ของวิดีโอนี้ของผมสำหรับวันนี้ก็หมดลงแค่นี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ